ขอดูป้ายอีกทีหนึ่งระวังหมาดุนี่หมาดุมากระวังกัดมือขาด นะดูแล้วดูหน้าดิ แล้วดูหน้าแฮ่ไม่รู้ไป แยกเขี้ยว ทำกราฟิกมาจากตรงไหนก็ไม่รู้นะ แต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ สิ่งที่คิดกับ สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เห็น ขอมือหน่อย ไม่ได้กัดมือนะ เอามือให้เอามือให้ รู้เรื่องแล้วเนี่ย ไซบีเรียนฮะคุณผู้ชมฮะมีคนเข้าไปแสดงความเห็นนะ ครับ ว่ายังไงรู้ไหม ยังไง บอกว่าคนแปลกหน้าคือมิตรเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดคือศัตรู ถูกต้อง ไซบีเรียน ที่บ้านเป็นอย่างนี้เลย เป็นมิตรกับทุกคนยกเว้นเจ้าของ